จากการใช้งาน Fujifilm X-H2 ที่ผ่านมาผมคิดว่ากล้องตัวนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวผมเดินทางสู่เชียงใหม่ถ่ายภาพวัดที่เต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆที่งดงาม Fujifilm X-H2 ทำให้ผมควบคุมโทนภาพได้ดังใจโดยเฉพาะฟิล์มซิมูเลชันใหม่ Nostalgic ให้โทนที่สวยมากแล้วมาใช้ร่วมกับฟังก์ชัน Highlight Shadow ทำให้เก็บแสงยากๆได้แบบไม่ยากเลยวัดที่ใหญ่โตทำให้ต้องใช้เลนส์มุมกว้างมากๆผมพบว่าเลนส์ทุกตัวเมื่อใช้กับ Fujifilm X-H2 เนี่ยจะได้ภาพที่ดีขึ้นไปอีกระดับและ Fujifilm X-H2 ยังมีโหมด Pixel Shift 160 ล้านพิกเซลที่ทำงานได้รวดเร็วมากใช้งานได้ง่ายได้รายละเอียดของภาพที่ทำให้ต้องนึกถึง Fujifilm JFX 100 เลยพิกเซลที่สูงขึ้นทำให้ความชัดลึกของภาพลดลงไปด้วยระบบ Focus Bracketing แบบออโต้เนี่ยจะเป็นมากเมื่อถ่ายภาพที่มีฉากหน้าในระยะใกล้ผมจะใช้ระบบนี้ทุกครั้งที่มีโอกาสเพื่อนำภาพไปทำ Stack Focus ในภายหลังระบบโฟกัสของ Fujifilm X-H2 มี AI และ Subject Tracking ที่ดีขึ้นกว่า X-T4 อย่างมากโดยเฉพาะในงานวิดีโอที่เกาะติดได้ดีกว่าเดิมมากเลยทีเดียวผมได้ใช้ชัตเตอร์กลไก15ภาพต่อวินาทีได้ภาพนกบินมาให้เลือกใช้หลายจังหวะเลยที่น่าประทับใจก็คือพอถ่ายเสร็จไม่กี่วินาทีกล้องก็เขียนข้อมูลลงการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วฤดูฝนที่ดอยอินทนนท์จะชื้นมากเหมาะกับการนำกล้อง Fujifilm X-H2 ที่มีคุณภาพบอดี้ระดับเดียวกับ Fujifilm JFX Medium Format มาใช้งานความอลังการของน้ำตกแม่ยะเนี่ยเหมาะมากกับการถ่ายวิดีโอ 8K ProRes HQ f-log 2 ไฟล์ภาพคมชัดเก็บทุกอย่างเอาไว้หมดไม่มีอะไรหลุดรอดไปได้และสี f-log 2 ของ Fujifilm X-H2 เนี่ยยังเกรดสีได้ง่ายมากด้วยที่น้ำตกวชิรทานจะมีละอองน้ำและลมปะทะแรงมากผมต้องถ่ายภาพไปเช็ดเลนไปด้วยน้ำเนี่ยไหลออกจากกล้องอย่างกับโดนฝนตกใส่เลยความยิ่งใหญ่และรุนแรงของสายน้ำเนี่ยเหมาะกับการลองชัตเตอร์1/180,000 วินาทีเพื่อหยุดสายน้ำให้นิ่งสนิทและยังช่วยตัดแสงสว่างจ้าเมื่อเปิดช่องรับแสงกว้างสุดด้วยที่อ่างกาหลวงจะมีหมอกฝนแล้วก็น้ำหยดจากต้นไม้ตลอดเวลาเลนส์มาโคร 80 มิล f2.8 เมื่อถ่ายที่ 1:1 จะสามารถถ่ายวัตถุขนาดเล็กมากได้ดีกว่า 1:1 ของกล้อง Full Frame ให้ภาพชัดลึกที่สูงกว่าแล้วก็ควบคุมความชัดได้ง่ายกว่าด้วยทางเดินสะพานไม้มีมุมสวยๆหลายมุมเลยแม้ว่าแสงจะน้อยมากๆแต่ผมสามารถใช้ Fujinon XF 56 มิล f1.2 WR และการสั่นแบบ IBIS 7 Stop ทำให้ไม่ต้องใช้ขาตั้งให้เกะกะนักท่องเที่ยวคนอื่นความแตกต่างของแสงระหว่างท้องฟ้าและก็นาค่าของบ้านป่าโป่งเปียงเนี่ยทำให้ต้องรีดประสิทธิภาพของกล้องออกมาให้เต็มที่ต้องขอบคุณช่องมองภาพ EVF และจอ LCD ของ Fujifilm X-H2 ที่ให้ภาพขนาดใหญ่แม่นยำชัดเจนการควบคุมแสงและโทนจึงง่ายมากผมสามารถจบภาพที่ JPEG ได้เลยช่วงรอแสงผมสามารถถ่ายทำแลปเมฆสวยๆเอาไว้เป็นการทดสอบโอเวอร์ฮีทของกล้องไปด้วยซึ่ง Fujifilm X-H2 เนี่ยสามารถสอบผ่านได้สบายๆแล้วผมก็ยังสามารถถ่าย Pixel Shift กับ Landscape นาข้ามบันไดมาได้อีกหลายภาพด้วยในช่วงโพเพผมให้กุ้งถือตะเกียงกลางทุ่งนาภาพที่ได้เนี่ยมีคอนทราสต์และรายละเอียดที่ดีมากๆเป็นผลงานชิ้นเยี่ยมจาก X-Processor 5 แล้วก็ X-Transcmos 5 HR ของ Fujifilm X-H2 ส่วนที่ปอกแก้วแน่นแล้วก็เป็นแนวสวยผมใช้เลนส์ Fujinon XF 56 มิล f1.2 WR ซึ่งให้มุมภาพที่ลงตัวมีมิติและฉากหลังยังละลายได้แม้จะอยู่ไกลซึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มความละเอียดเป็น40ล้านพิกเซลนั่นเองวัดหลวงคุณวินอยู่ในป่าลึกของเชียงใหม่เรารอถ่ายภาพช่วงกลางคืนแบบไม่มีแสงช่วยใช้แสงตามธรรมชาติของโบสถ์แล้วก็แสงจากตะเกียงผมใช้ Long Exposure และ Multiple Exposure ของกล้องเพื่อสร้างภาพนี้ที่น่าประทับใจคือแม้จะเปิดรับแสงนานก็ไม่มีฮอตพิกเซลมากวนใจเราโดนฝนหนักที่เล่าวูโชคดีที่คืนสุดท้ายฟ้าเปิดผมเลยได้ลองถ่ายภาพดาวด้วย Fujifilm X-H2 ใช้ ISO 1600 30 วินาที f1.4 แม้ว่า Fujifilm X-H2 เนี่ยจะมีพิกเซลสูงมากแต่ยังสามารถจัดการ noise ได้ดีมากๆที่ชอบมากคือระบบ EVF แบบ Low Light Priority ที่ช่วยให้ผมสามารถโฟกัสดาวได้อย่างสะดวกสามารถมองเห็นวิวจัดภาพได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฉายส่องแม้แต่น้อยแม้จะเป็นคืนที่มืดสนิทก็ตามถ้าจะให้สรุปเนี่ยผมคิดว่า Fujifilm X-H2 เป็นกล้องที่สมดุลระหว่างคุณภาพไฟล์ระบบการทำงานความคล่องตัวทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ
และนี่เป็นกล้องในฝันของนักเดินทางถ่ายภาพเลยครับ